ของหนังสือมาจากหนังสือหลวงพุทธธรรมของหลวงพ่อปอประยุตโตนะคะหรือพระพรหมคุณากรที่เราเคยได้ยินวันนี้มันเป็นหลักวิชาการนะครับมันไม่ใช่เป็นหลักเกี่ยวกับที่ไม่ชีพูดเกี่ยวกับธรรมะให้ธรรมะให้เราฟังแล้วมันซาบซึ้งใจอะไรอย่างนี้นะวันนี้มันเป็นหลักวิชาการมันอาจจะว่าฟังไปเป็นความรู้ก็แล้วกันนะวันนี้เสนอเรื่องมรรคสมังคีเคยได้ยินกันไหมพระอาจารย์บุญเลิศท่านก็พูดบ่อยๆนะเมื่อก่อนไม่ชีไม่เข้าใจหรอกอะไรของมันว่ามรรคสมังคีมรรคมีองค์แปดเข้าใจคำว่าสมังคีมันคือสามัคคีหรือเปล่าอันเนี้ยตอนนั้นคิดอย่างนี้นะและมันก็ใช่จริงๆมรรคสมังคีคือองค์มรรคมันสามัคคีกันความมุ่งหมายเนี่ยคือแม่ชีเคยพูดเรื่องไอ้สัมมัตตสิทธิ์นะสัมมัตตสิทธิ์เคยพูดไปแล้วนะนานแล้วซึ่งมันมีมรรคมีองค์แปดอยู่ตรงนั้นนะ8 องค์เนี่ยก็คือตั้งแต่สัมมาทิฏฐิแปดแปด8 องค์นี่แหละนะแล้วมันเพิ่มไอ้ตรงที่สัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตตินั่นแหละนะคะตรงเนี้ยมันเกิดเป็นสัมมัตตสิทธิ์แต่สัมมัตตสิทธิ์มรรคมีองค์แปดเนี่ยมันสำหรับยังเป็นโลกิยะอยู่แต่สัมมัตตสิทธิ์เนี่ยเป็นโลกุตระแล้วนะคะนี่ว่ามรรคสมังคีเนี่ยเราพอพูดถึงมันมีหัวข้อที่ว่าสัมมาทิฏฐิก่อนสัมมาสมาธิก่อนนะมรรคสมังคีมันเกิดขึ้นได้มันจะต้องมีความมุ่งหมายของสัมมาสมาธิเข้ามาด้วยสัมมาสมาธิเนี่ยมันเป็นสนามปฏิบัติการของปัญญามันจึงจะเกิดมรรคสมังคีได้มันต้องมีสัมมาสมาธินะมันเป็นสนามปฏิบัติสนามรบนี่แหละของปฏิบัติทางปัญญาของเราหรือพูดให้กว้างๆก็ว่ามันเพื่อทำให้จิตมันเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดทำให้จิตมันเป็นสถานที่เหมาะสมที่องค์ธรรมทั้งหลายมันจะทำงานร่วมกันองค์ธรรมตั้งแต่โพธิปัจจยธรรมอะไรมีหมดเลยนะคะให้บรรลุวัตถุประสงค์คือการรู้แจ้งสัจธรรมกำจัดกิเลสเข้าถึงภาวะดับปัญหาไร้ทุกข์แล้วก็ได้กล่าวเช่นเดียวกันว่ามรรคมีองค์แปดมันก็เรียกว่ามรรคมีองค์แปดกับการเนี่ยมันก็ทำงานประสานสอดคล้องกันส่งเสริมกันด้วยโดยมีตัวไหนเป็นหัวหน้ามรรคมีองค์แปดถ้าไม่มีตัวนี้นำทำไม่ได้นะคะสัมมาสมาธิเนี่ยมันเป็นสนามนะเหมือนว่าเป็นสนามปฏิบัติการของปัญญาสัมมาสมาธิเนี่ยเป็นสนามรบแต่มันมีตัวที่นำคือสัมมาทิฏฐิถ้าไม่มีตัวนี้ไม่มีทางที่จะเข้าสนามรบนี้เลยนะคะสัมมาทิฏฐิคือเป็นผู้นำเปรียบเหมือนพระราชาก็แล้วกันนำทหารเข้าสู่สนามรบตรงนี้มันเป็นสัมมาสมาธิทำให้เกิดปัญญาเกิดสัมมาญาณะแล้วก็สัมมาวิมุตติขึ้นมานั่นแหละสัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นหมายถึงความเห็นชอบมีความเห็นชอบที่จะปฏิบัติเป็นสัมมาทิฏฐินะคะถ้าไม่มีตัวนี้จ้างก็ไม่ไปจ้างก็ไม่เกิดสัมมาสมาธิไม่เกิดอะไรทั้งนั้นนะคะมันจะต้องมีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบก่อนนะคะเป็นหัวหน้านำทางเข้าสู่สนามรบนะคะจึงเป็นอันได้ว่าในความตอนนี้ว่าองค์มรรคทั้งอื่นทั้ง7 ข้อองค์มรรคอีก7 ข้อนะสัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นตัวนำองค์มรรคอีก7 ข้อเนี่ยเป็นเครื่องหนุนให้กำลังแก่สมาธินะคะตั้งแต่สัมมาทิฏฐิมันก็จะมีสัมมาสังกัปปะว่าไปเรื่อยเลยจำลงไปเปิดดูนะคะมันมีเยอะนะคะมรรค7 ข้อเนี่ยจะเป็นเครื่องหนุนให้กำลังแก่สมาธิช่วยให้สมาธิเกิดขึ้นนะคะสัมมาสมาธิมันเกิดจากมรรคทั้ง7ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิขึ้นไปนะคะทำให้เกิดช่วยสมาธิเกิดขึ้นดำรงอยู่ได้สัมมาสมาธิคือสมาธิที่ถูกต้องไม่ใช่สมาธิเข้าฌานที่มันนิ่งอยู่เฉยๆอะไรงั้นไม่ใช่นะคะซึ่งสมาธิถูกต้องเนี่ยใช้งานได้
ได้ผลตามต้องการมันก็ส่งผลให้คืบหน้าต่อไปอีกจนถึงจุดหมายปลายทางโดยทำให้เกิดองค์มรรคเพิ่มอีกสองขั้นก็คือสัมมาญาณะคืออย่างรู้แล้วก็สัมมาวิมุตติคือการหลุดพ้นนี่ค่ะในขั้นสุดท้ายมันจะเกิด2อย่างนี้ขึ้นมาเมื่อมองในแง่นี้แล้วท่านเรียกองค์มรรคอื่นทั้ง7ข้อนี้ว่าเป็นสมาธิบริขารนะคะสนามรบก็คือสัมมาสมาธินั่นแหละแต่มรรคทั้ง7เนี่ยมันจะเป็นพวกบริวารพวกหนุนกันขึ้นมาหมายความว่ามันเป็นเครื่องประกอบเครื่องแวดล้อมเครื่องหนุนเสริมเครื่องปรุงของสมาธินั่นแหละจะเกิดสมาธิได้ไอ้มรรค7ข้อนั้นมันมาช่วยมาปรุงมาแต่งมาส่งเสริมกันและกันสมาธิมันประกอบด้วยบริขารเหล่านี้เรียกว่าเป็นอริยสัมมาสมาธินำไปสู่จุดหมายดังบาลีบอกว่าสมาธิบริขาร7ประการเหล่านี้พระผู้มีพระภาคอรหันตมาสัมพุทธทาสเนี่ยทรงจัดวางไว้เป็นอย่างดีแล้วเพื่ออบรมบ่มสัมมาสมาธิเพื่อความบริบูรณ์แห่งสัมมาสมาธิ7ประการไหนได้แก่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะดำริชอบเมื่อมีความเห็นชอบมีความเห็นถูกต้องแล้วคิดอะไรมันก็จะต้องถูกนะคะมันส่งเสริมให้มีความคิดที่ถูกสัมมาสังกัปปะนะสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันตะกระทำชอบมีวาจาชอบก็กระทำชอบสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสตินะคะสัมมาสมาธิก็เป็นตัวเรียกว่าเป็นมรรคองค์สุดท้ายเลยนะคะอันแรกคือสัมมาทิฏฐิเนี่ยกับสัมมาสังกัปปะเนี่ยอันนี้เป็นฝ่ายปัญญานะถ้าแบ่งเป็น3ฝ่ายศีลสมาธิปัญญาแต่ปัญญาจะขึ้นก่อนเห็นป่ะสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะเนี่ยเป็นปัญญาปัญญาต้องมาก่อนไม่งั้นไม่ปฏิบัติหรอกต้องมีความเห็นที่ถูกต้องก่อนนะคะนึกถึงเราก็ได้เมื่อก่อนเรายังไม่มีสัมมาทิฏฐิเราจะมาปฏิบัติไหมไม่เอาอ่ะฉันมีชีวิตทางโลกสบายแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ตอนนี้สายที่เป็นศีลข้อที่เป็นศีลก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวาจาก็คือมีวาจาชอบคือศีลก็จะบอกได้ว่าวาจากับกายกับวาจาจะต้องแบบอยู่ในศีลเนี่ยสัมมากัมมันตะคือกระทำชอบเมื่อมีวาจาชอบทำอะไรต่างๆมันก็อยู่ในที่อยู่แบบที่ดีอ่ะนะคะสัมมาอาชีวะอาชีพชอบมีแบบไม่กระทำการอะไรที่มันล่วงเกินจากนอกจากศีลไปต่อไปสัมมาวายามะก็คือมีความเพียรในการปฏิบัตินะคะมีความเพียรเมื่อมีความเพียรเพิ่มสัมมาสติก็มามันเสริมกันมามีความเพียรแล้วมันก็จะมีสติจดจ่อต่อเนื่องนั้นมีสติจดจ่อต่อเนื่องโอกาสมันก็จะทำให้เกิดสัมมาสมาธิขึ้นมาอันนี้คือสมาธิที่ถูกต้องไม่ใช่สมาธิเข้าฌานนะคะขอยืนยันตรงนี้ก่อนเอกคตาแห่งจิตที่แวดล้อมด้วยองค์7เหล่านี้เนี่ยเรียกว่าสัมมาสมาธิที่เป็นอริยะซึ่งมีอุปนิสัยบ้างมีบริขารบ้างเครื่องประกอบเครื่องหนุนกันอยู่นะคะเมื่อมีสัมมาสมาธิสัมมาสังกัปปะพอแก่การหมายถึงว่ามีสัมมาสมาธินะคะสัมมาสังกัปปะคือมีความเห็นชอบมีดำริมีความคิดที่ชอบแล้วมันเหมาะพอควรนะคะแล้วก็เมื่อมีสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจามันก็พอเหมาะพอควรเอาใหม่เมื่อมีสัมมาสมาธิสัมมาสังกัปปะมันจึงพอควรมันจึงพอเหมาะพอควรเมื่อมีสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจามันก็พอแก่การเมื่อมีสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะก็พอแก่การเมื่อมีสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะมันก็พอแก่การเมื่อมีสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะจึงพอแก่การนะคะมันเสริมกันเมื่อสัมมาวายามะสัมมาสติจึงพอแก่การสัมมาวายามะคือมีความเพียรสัมมาสติมันก็พอแก่การเมื่อสัมมาสติสัมมาสมาธิจึงพอแก่การเมื่อสัมมาสมาธิพอแก่การสัมมาญาณะจึงพอแก่การเมื่อมีสัมมาญาณะพอแก่การสัมมาวิมุตติจึงพอแก่การเสริมกันไปหมดเลยเป็นทอดนะคะแต่เวลาปฏิบัตินี้
มันไม่ได้ว่าเป็นขั้นอย่างนี้มันจะรวมกันมันจะปรุงกันหมดนะคะมรรคมีองค์แปดหรืออัตถังที่มรรคนี้เมื่อเจริญพรั่งพร้อมถึงที่ก็จะถึงขีดและขณะหนึ่งองค์มรรคทั้งหมดจะร่วมกันเรียกว่ามรรคสมังคีนะคะองค์มรรคทั้งหมดเลยนะคะมันจะร่วมกันทั้งแปดมรรคเนี่ยทำหน้าที่ให้เกิดญาณอันแรงกล้าบางคนอาจจะเกิดแสงสว่างอะไรขึ้นมาเห็นสัจธรรมขึ้นมากำจัดกวาดล้างกิเลสขึ้นไปที่มันห่อหุ้มบีบคั้นจิตเนี่ยการที่องค์มรรคทั้งหมดมันทำหน้าที่พร้อมกันอย่างเงี้ยเรียกว่ามรรคสมังคีมันจะเป็นเฉพาะขณะที่มีองค์มรรคองค์ประกอบทั้งหมดครบเป็นมรรคจริงๆทั้งหมดจะต้องมีองค์ประกอบครบนะคะเกิดขึ้นขณะหนึ่งเท่านั้นเมื่อมรรคทำหน้าที่แล้วก็มีภาวะที่เป็นผลตามมาทันทีคือความรู้ความเข้าใจในสัจธรรมและความหลุดพ้นจากกิเลสไร้ซึ่งบีบคั้นเป็นอิสระเรียกสั้นๆว่าผลมรรคเกิดขึ้นแล้วผลตามมาไม่มีระหว่างขั้นนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าทุกอย่างค่อยดำเนินไปตามลำดับการทำหน้าที่ของมรรคเช่นนี้หรือแรงเบ็ดเสร็จยิงขึ้นจนเสร็จสิ้นรวมทั้งหมด4 ข่าว 4 ขั้นเรียกว่ามรรค4และก็ผล4เช่นเดียวกันรวมเรียกว่ามรรค4ผล4นั่นแหละหรืออริยมรรค4หรืออริยผล4คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลนะคะมันจะตามมาสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลตามมาอนาคามีมรรคอนาคามีผลตามมาอรหันตมรรคและอรหันตผลก็ตามมารวมเป็นมรรค4ผล4ที่เราเรียกกันจะเห็นว่ามรรคนี้โดยองค์ประกอบมี4เนี่ยเรียกว่าอัตถังคิมรรคอัตถะแปลว่า8นะคะแปลว่ามรรคมีองค์8นะคะเรียกว่าอัตถังคิมรรคแต่ในการปฏิบัติเนี่ยในการปฏิบัติหรือการทำกิจเนี่ยนะไอซีลำดับขั้นเนี่ยเคยได้เขาเรียกว่าจตุมรรคแปลว่ามรรค4คู่กับผล4นั่นแหละอาการขององค์ธรรมทั้งหลายที่มันทำหน้าที่พร้อมกันในขณะจิตเดียวนะคะมันไม่ได้แบ่งเป็นแบบที่ตำราเขาบอกว่ามันเป็นขั้นๆอย่างนี้อย่างนี้เขาแยกมาที่บอกว่าเมื่อมีสัมมาคตะสัมมาอาชีวะก็พอแก่กันมันไม่ได้แบ่งเป็นขั้นในขณะที่ปฏิบัติกิจเนี่ยมันจะรวมตัวกันเราจึงเรียกว่ามรรคสมังคีหรือธรรมสามัคคีก็ได้นะคะอาการที่องค์มรรคทั้งหลายทำหน้าที่พร้อมกันในขณะจิตเดียวนี้ยังผลดังให้สำเร็จนี้เรียกว่ามรรคสมังคีหรือธรรมสามัคคีและธรรมสามัคคีก็คือโพธิอันได้แก่การตรัสรู้นั่นเองนะคะในขณะที่มรรคนี้ไม่ใช่เฉพาะองค์มรรค8เท่านั้นนะแม้แต่ไอโพธิปัจจยธรรมทั้ง37ประการมันก็เกิดขึ้นด้วยองค์ธรรมในการตรัสรู้เกิดขึ้นหมดโพชฌงค์อะไรเกิดขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยดังนั้นไม่ได้แบ่งว่ามรรคมีองค์8ทำหน้าที่เสร็จในอันนี้แล้วก็เป็นโพธิปัจจยธรรมต่อแล้วก็เป็นโพชฌงค์ต่อไม่ใช่มันเกิดพร้อมกันองค์ธรรมทั้งหลายเนี่ยมันเกิดพร้อมกันไปหมดนะคะโพธิปัจจยธรรม37ก็เกิดขึ้นทำหน้าที่พร้อมกันหมดในขณะจิตเดียวเท่านั้นเองดูมันไวขนาดนั้นแต่บรรยายออกมาเป็นหลักวิชาการโอ้โหมันยืดยาวรู้กี่หน้ากระดาษนะแต่เวลามันทำกิจแต่แล้วปุ๊บเดียวนะคะอย่างไรก็ตามโพธิปัจจยธรรมทั้งหมดนี้สรุปลงในองค์มรรคทั้ง4นั่นเองมรรค4ผล4นั่นแหละดังนั้นเมื่อพูดถึงมรรคมันจึงครอบคลุมอันองค์ธรรมอันอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วก็มีผู้สงสัยว่าองค์มรรคหลายอย่างทำหน้าที่ในขณะหนึ่งขณะเดียวนะมันทำได้ยังไงมีคนสงสัยนะเพราะว่าไปติดตำรามันแบ่งแยกเป็นขั้นนู้นขั้นนี้แต่เวลาทำกิจแล้วมันแค่ขณะเดียวเขาถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงมรรคมันมีตั้งหลายอย่างอย่างนี้โดยเฉพาะฝ่ายศีลอย่างเช่นเขาถามว่าไอ้สัมมาวาจากับไอ้สัมมากัมมันตะเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันได้ไงมันไม่น่าเกี่ยวข้องนะคะสัมมาวาจากับสัมมากัมมันตะสัมมากัมมันตะก็คือกระทำชอบวาจามีวาจาชอบแล้วก็กัมมันตะก็ทำชอบดูมันไม่น่าเกี่ยวกับตรงนี้อันนี้ปัญหาเนี่ยก็ตอบให้เข้าใจด้วยยกตัวอย่างง่ายๆเช่นคนยิงปืนแม่นนะคะสมมติว่ามีการประกวดยิงปืนเนี่ยนะผู้ที่เขายิงได้รับชัยชนะเรียกว่ายิงได้ถูกเป้าเนี่ยเรียกว่าเขาจะประสบความสำเร็จในการยิงเป้าเนี่ยมันก็ยิงไปในเวลาเดียวขณะเดียวเท่านั้นใช่ไหมนั่นแหละ
เราจะไม่เห็นว่ามันจะมีขั้นนู้นขั้นนี้อะไรเลยมันก็ยิงตรงเดียวแล้วก็จบเลยเนี่ยอุปมาให้ฟังแบบนั้นถ้ามองผิวเผินมันก็พูดแค่ว่าเขามือดีมือแม่นจึงยิงถูกใช่ไหมแล้วก็ผ่านไปแต่ถ้ามองถึงเหตุปัจจัยที่ทำให้เขามือดีมือแม่นเนี่ยมองให้ลึกซึ้งก็คือว่าเบื้องหลังเขามีที่เขามือดีเนี่ยยิงถูกเนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยยิงปุ๊บทีเดียวเลยมันเกิดจากการฝึกหัดซักซ้อมและใช้เวลาในก่อนหน้านั้นมายาวนานแล้วบางคนก็เป็นชาติหลายๆชาติมันถึงจะเรียกว่ามาเจอมักมีองแบบทีเดียวปุ๊บเลยยิงปืนทีเดียวจบเลยแสดงว่าเขาฝึกมานานแล้วนะคะให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะเขาอาจจะฝึกตั้งแต่การวางท่าการยืนการวางเท้าวางขาวางไหล่วางแขนวิธีจับวิธีประทับอาวุธการเล็งการกะระยะการหัดใช้กำลังให้มันพอดีด้วยเพราะยิงปืนเนี่ยมันต้องใช้กำลังให้พอดีแล้วก็มีปัญญาไหวพริบด้วยที่สำคัญในการตัดสินใจและจิตต้องแน่วแน่มากมายจนเกิดเป็นความคล่องแคล่วช่ำชองทำได้เวลาฉับพลันทันใดอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนเป็นไปเองอย่างเงี้ยโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมันเกิดจากเขาฝึกหัดมาแล้วนะคะขั้นถึงข่าวที่แบบจะมายิงปุ๊บแต่เขายิงถูกเป้าเลยแม่นยำในเป็นในขณะเดียวด้วยย่อมมีความเรียกว่าอันเนี้ยมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการยิงแม่นวิบเดียวนี้มันเป็นผลรวมจากการจับการถือวางอาวุธกิริยาท่าทางการใช้กำลังด้านร่างกายที่พอดีความมั่นใจการตั้งจิตมั่นแน่วแน่ความรู้ไวไหวพริบทั้งหมดเนี้ยเป็นเหตุปัจจัยทั้งหมดเนี่ยมันพังผูมันเป็นเบื้องหลังถึงความสำเร็จตรงนี้พูดอีกในหนึ่งก็คือว่ากิริยาอาการความพอดีของร่างกายทั้งหมดก็ดีภาวะจิตใจก็พร้อมด้วยนะทำงานได้ที่ก็ดีปัญญารู้และเข้าใจเรียกว่าตัดสินใจในการทำการอย่างนี้ก็ดีทำงานร่วมกันทั้งหมดในขณะยิงในขณะเดียวปุ๊บเดียวเหมือนจิตที่มันทำงานแล้วมันก็พึบเดียวเข้าสู่มรรคสู่ผลเลยทันทีนะคะเพราะบางคนสงสัยว่าสัมมาวาจามันเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้เวลาเราปฏิบัติเราพูดเยอะไหมเราก็ไม่ได้พูดเยอะเกี่ยวกับสัมมาวาจาอย่างเงี้ยสัมมากัมมันตะนะคะเรามองย้อนทางว่าความพร้อมพอดีของร่างกายพร้อมพอดีของจิตใจเนี่ยพร้อมพอดีของปัญญาด้วยนะทั้งกายทั้งใจปัญญาในขณะเดียวกันนะคือผลของการฝึกซ้อมฝึกหัดมาตลอดเวลาอันยาวนานเป็นแลนเป็นเดือนเป็นปีเป็นชาติหลายชาติอะไรก็แล้วแต่จึงพูดได้ว่าการยิงถูกเป้าขณะเดียวนั้นเป็นผลงานของการฝึกซ้อมที่ยาวนานมาแล้วเป็นเดือนเป็นปีเป็นอะไรทั้งหมดเป็นหลายชาติเป็นล้านชาติโดยที่ความถนัดความสามารถความชำนิชำนาญเนี่ยมันเป็นผลจากการฝึกมานานทั้งหมดแหละไม่ว่าทางกายทางใจทางปัญญาทุกอย่างทุกด้านทุกส่วนทำงานร่วมกันในการยิงขณะเดียวเท่านั้นเองจิ๊ดเดียวนะยิงเป้าทีเดียวแม่นแต่ฝึกมาตั้งนานนะนักกีฬาส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นแหละฝึกมาเอาเป็นเอาตายแล้วก็มาเรียกว่ามาแข่งแป๊บเดียวนะเรียกว่าจุดนี้แหละเป็นปัญหาของความแตกต่างระหว่างบุคคลเนี่ยมันก็เข้ามาเกี่ยวข้องกันโดยเฉพาะความพร้อมความแก่กล้าของอินทรีย์มันก็จึงต่างกันแน่นอนบางคนฝึกซ้อมไม่ต้องมากนะคะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆเลยนะคะบางคนก็ฝึกซ้อมใช้เวลานานแต่ฝึกแบบสบายๆก็สำเร็จบางคนฝึกยากลำบากต้องใช้เวลายาวนานมันจึงสำเร็จบางคนก็ฝึกอย่างไรก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละท่านนะคะนอกเหนือจากความแตกต่างระหว่างบุคคลแล้วความสำเร็จและช้าเร็วเป็นต้นอย่างเงี้ยมันยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นอีกโดยเฉพาะการฝึกที่ถูกวิธีต้องได้รับการฝึกที่ถูกวิธีได้รับการแนะนำที่ถูกวิธีหรือมีครูดีมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะตลอดจนสภาพในกายสภาพแวดล้อมทางกายภาพก็ต้องสมบูรณ์ด้วยนะคะเนี่ยท่านจึงจำแนกการปฏิบัติธรรมที่ประสบความสำเร็จ4ประเภทนี้เขาเรียกว่าปฏิปทา4ไม่ชีเคยพูดไปแล้วจำได้เป็นปีๆแล้วแหละปฏิปทา4ก็คือทางดำเนินมีอยู่4ประการนะคะที่จำแนกบุคคลว่าทำไมบางคนปฏิบัติได้แบบลำบากนานยังไม่สำเร็จสักทีบางคนมาปุ๊บเดียวนะคะไม่เหมือนกันจะเอามาเปรียบเทียบว่าทำไมคนนั้นเขาอย่างนี้ไม่ต้องถามคำนี้เลยไม่มีคำว่าทำไม
มันมีเหตุปัจจัยสร้างมาทั้งนั้นแหละนะปฏิปทาสี่ก็มีข้อหนึ่งคือทุกขาปฏิปทาทันทาพิญญาปฏิบัติลำบากนะคะแล้วก็รู้ได้ช้าลำบากแล้วก็รู้ช้าด้วยนะคะมีเคยเห็นนะคะทุกขาแล้วก็อันที่สองทุกขาปฏิปทาขิปปาพิญญาปฏิบัติยากลำบากแต่รู้เร็วนะคะใครอยู่ข้อสามคือสุขาปฏิปทาทันทาพิญญาปฏิบัติสะดวกสบายแต่รู้ช้าอันนี้พวกเข้าฌานนั่นแหละสบายเข้าฌานนี่มันสบายจริงนะถ้าแม่ชีไม่ผ่านตรงนี้แม่ชีไม่สามารถพูดได้เลยมันสบายแต่มันช้านะคะอันที่สี่คือสุขาปฏิปทาขิปปาปิญญาก็คือปฏิบัติสะดวกสบายเลยแล้วก็รู้เร็วด้วยเนี่ยไหมมันสร้างปัจจัยมาไม่เหมือนกันนั้นทางดำเนินมันก็แตกต่างกันไปในบรรดาองค์ประกอบต่างๆหลายๆอย่างเนี่ยทำให้ปฏิบัติยากหรือง่ายเนี่ยรู้ได้ช้าหรือเร็วเนี่ยสมาธิก็เป็นปัจจัยแห่งความแตกต่างด้วยนะสมาธิเนี่ยมันเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งด้วยก็กล่าวมาแล้วว่าผู้ปฏิบัติธรรมอาจเจริญวิปัสสนาไปได้ทันทีเหมือนกันโดยอาศัยแค่คณิกะสมาธิเล็กน้อยแค่นี้แหละแล้วก็บรรลุอาสวัคคยญาณเป็นที่จุดหมายได้แต่ใครจะทำสมถะบำเพ็ญสมถะให้ได้ฌานเสียก่อนให้เป็นฐานให้มั่นคงก่อนก็เอาไปเจริญวิปัสสนาได้เหมือนกันแล้วแต่จริตแต่ละท่านแล้วแต่ท่านจะไปในทางไหนมันอันนี้มันเป็นเรื่องบุพการด้วยสั่งสมมายังไงมันก็จะไปทางนั้นแหละนะคะข้อความนี้ชัดขึ้นมาเรื่องปฏิปทาสี่นี่แหละกล่าวคือว่าท่านแสดงว่าผู้ที่ได้ฌานสี่จะมีปฏิบัติที่ว่าสุขาปฏิปทาเนี่ยเห็นไหมที่แม่ชีบอกคือปฏิบัติสะดวกสบายนะคะส่วนผู้ที่เจริญอสุภะอาหารเลปฏิกูลอะไรพวกเนี้ยมารณาสัญญาเนี้ยพวกเนี้ยตามหลักแล้วจะได้แค่ปฐมฌานเท่านั้นหรืออุปจารสมาธิเท่านั้นจะมีการปฏิบัติที่เป็นทุกขาปฏิปทาก็คือปฏิบัติยากเรียกว่าในระหว่างปฏิบัตินะคะพวกที่ได้เพียงปฐมฌานนะที่ปฏิบัติแบบอาหารเลมันเป็นกรรมฐานอาหารเลปฏิกูลสัญญามรณาสัญญาอะไรเงี้ยไม่เคยเข้ากรรมฐานแบบนี้นะก็เลยอธิบายไม่ได้กรรมฐานสมถะที่ใช้ก็คือเมตตานะคะแล้วก็ใช้วิปัสสนาล้วนเลยวิปัสสนาอย่างเดียวด้วยนะคะอันนี้ก็จะมีคำยกตัวอย่างคำพุทธพจน์แสดงวิธีปฏิบัติแนวหนึ่งให้เห็นด้วยนะคะซึ่งจะเห็นได้การที่โพธิปัจจยธรรมทั้งหมดเนี่ยมันเนื่องอยู่ในมรรคมีองค์8และเป็นวิธีปฏิบัติที่มองเผินๆว่าเหมือนง่ายไม่มีอะไรมากเนี่ยมันสำหรับผู้ที่พร้อมแล้วมันก็ง่ายแต่ผู้ที่ไม่พร้อมมันยากและอาจจะต้องปฏิบัติอะไรอื่นๆอีกมากมายเลยเพื่อให้มันพร้อมมันไม่เหมือนกันคำพุทธพจน์บอกว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ตามอยู่เป็นจริงซึ่งจักษุซึ่งรูปทั้งหลายซึ่งจักษุวิญญาณซึ่งจักขุสัมผัสซึ่งเวทนาสุขทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมไม่ติดไข้ในนั้นเมื่อเขาไม่ติดไข้ไม่ผูกรัดตัวไม่ลุ่มหลงเล็งเห็นโทษอยู่อุปทานขันธ์ห้าย่อมถึงความไม่เติบขยายต่อไปตัณหาอันนำไปให้มีภพใหม่ประกอบด้วยนันทิราคะซึ่งคุณคิดใฝ่หาในอารมณ์ต่างๆก็ถูกละได้ความกังวลกวายกายก็ดีใจก็ดีความเผ็ดเผาทางกายทางใจก็ดีความเล่าร้อนทางกายทางใจก็ดีก็ถูกละได้เขาย่อมได้เสวยสุขทั้งกายและใจนะคะบุคคลที่เป็นเช่นนั้นแล้วมีความเห็นอันใดความเห็นอันนั้นก็เป็นสัมมาทิฏฐิมีความดำริใดก็เป็นความดำรินั้นก็เป็นสัมมาสังกัปปะนะคะมีความพยายามใดความพยายามนั้นก็เป็นสัมมาวายามะนะคะมันมีคำแปลอยู่แล้วนะมีสติใดสตินั้นก็เป็นสัมมาสติมีสมาธิใดสมาธินั้นก็เป็นสัมมาสมาธิส่วนกายกรรมวจีกรรมอาชีวะของเขาย่อมบริสุทธิ์ตั้งแต่ต้นทีเดียวมรรคมีองค์8อันปริยะของเขาย่อมถึงความเจริญเต็มบริบูรณ์ด้วยอาการอย่างนี้เมื่อเขาเจริญมรรคมีองค์8อันเป็นอริยะอย่างนี้แม้สติปัฏฐาน4ก็ย่อมถึงความเจริญย่อมเต็มบริบูรณ์แม้สัมมาปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4นะคะ
แม้อิทธิบาทสี่อันนี้จะว่าตอนหลังนะอินทรีย์ห้าพละห้าแม้โพชฌงค์เจ็ดก็ย่อมถึงความเต็มบริบูรณ์เขาย่อมมีทำสองอย่างนี้คือสมถะและวิปัสสนาเข้าเคียงคู่กันมันหนีกันไม่พ้นนะถ้าใครเจริญวิปัสธรรมถะแล้วไม่เจริญวิปัสสนาก็อยู่อย่างนั้นไม่สามารถที่จะกำจัดกิเลสได้นะคะแต่ถ้าทำธรรมถะแล้วก็สุดท้ายยกฌานเข้าสู่วิปัสสนาสามารถกำจัดกิเลสได้ค่ะทำเหล่าใดพึงกำหนดรู้ตัวอภิญญาเขาก็กำหนดรู้ด้วยอภิญญาซึ่งทำเหล่านั้นทำเหล่าใดพึงละด้วยอภิญญาเขาก็ละด้วยอภิญญาซึ่งทำเหล่านั้นทำเหล่าใดเกิดด้วยอภิญญาเขาก็ทำให้เกิดด้วยอภิญญาซึ่งทำเหล่านั้นทำเหล่าใดพึงประจักษ์แจ้งด้วยอภิญญาเขาก็ประจักษ์แจ้งด้วยอภิญญาซึ่งทำเหล่านั้นภิกษุทั้งหลายทำเหล่าไหนพึงรู้เท่าทันด้วยอภิญญาได้แก่สิ่งที่เรียกว่าอุปทานขันธ์ห้าคือรูปอุปทานขันธ์เวทนาอุปทานขันธ์สัญญาอุปทานขันธ์สังขารอุปทานขันธ์วิญญาณอุปทานขันธ์ทำเหล่าไหนพึงละด้วยอภิญญาได้แก่อวิชชาและภวตัณหาทำเหล่าไหนจึงทำให้เกิดด้วยอภิญญาได้แก่สมถะและวิปัสสนาทำเหล่าไหนจึงทำให้ประจักษ์แจ้งด้วยอภิญญาได้แก่วิชชาและวิมุตติอันนี้คำพุทธพจน์นะก็มีพุทธพจน์อีกเยอะไม่ใช่เอาแค่นี้ละกันสรุปทำทั้งหมดไว้อย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอถูกถามอย่างนี้พึงตอบแก่เราอันเดรถีปริภาชกเหล่านั้นอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุทำทั้งปวงมีฉันทะเป็นมูลนะคะอันที่สองทำทั้งปวงมีมนสิการเป็นตัวก่อเป็นที่ก่อตัวอันที่สามทำทั้งปวงมีผัสสะเป็นแหล่งเกิดอันที่สี่ทำทั้งปวงมีเวทนาเป็นที่ชุมนุมอันที่สี่คือทำทั้งปวงมีสมาธิเป็นประมุขอันที่ห้าทำทั้งอันที่ห้าทำทั้งปวงมีสมาธิเป็นประมุขอันที่หกคือทำทั้งปวงมีสติเป็นเจ้าใหญ่อันที่เจ็ดทำทั้งปวงมีปัญญาเป็นยอดยิ่งอันที่แปดทำทั้งปวงมีวิมุตติเป็นแก่นอันที่เก้าทำทั้งปวงมีอมตะเป็นที่หยั่งลงที่สิบทำทั้งปวงมีนิพพานเป็นจุดสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นหัวข้อที่บอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสแก่เดรัจฉีปริภาชกเนี่ยแนะนำว่าท่านมีอายุทั้งหลายทำทั้งปวงเกิดมีอะไรมั่งเนี่ยนะครับนี่แห่งหนึ่งก็ตัดว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุครองชีวิตประเสริฐคือพรหมจรรย์นี้อันมีสิกขาเป็นอานิสงส์มีปัญญาเป็นยอดจริงมีวิมุตติเป็นแก่นมีสติเป็นอธิปไตยชีวิตประเสริฐมีสิกขาเป็นอานิสงส์อย่างไรคือสิกขาฝ่ายอภิสมาจารอภิสมาจารหมายความว่าพระวินัยที่พระเจ้าวางไว้เราบัญญัติไว้แก่สาวกทั้งหลายในธรรมวินัยนี้เพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสเพื่อความเจริญยิ่งขึ้นไปของผู้ที่เลื่อมใสแล้วสิกขาฝ่ายอภิสมาจารเราบัญญัติไว้ด้วยประการใดๆสาวกนั้นย่อมถือปฏิบัติศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายด้วยประการนั้นๆไม่ทำให้ขาดไม่ทำให้ทะลุไม่ทำให้ด่างพร้อยนะคะอีกประการหนึ่งสิกขาฝ่ายอธิพรหมจรรย์เราบัญญัติไว้แก่สาวกทั้งหลายเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบประการทั้งปวงสิกขาฝ่ายอธิพรหมจรรย์เราบัญญัติด้วยประการใดๆสาวกนั้นย่อมถือปฏิบัติศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายด้วยประการนั้นๆไม่ทำให้ขาดไม่ทำให้ทะลุไม่ทำให้ด่างไม่ทำให้พลอยนะคะชีวิตประเสริฐมีสิกขาเป็นอานิสงส์อย่างนี้แหละชีวิตประเสริฐมีปัญญาเป็นยอดยิ่งอย่างไรทำทั้งหลายเราแสดงแล้วแก่เราสาวกในธรรมวินัยนี้เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบประการทั้งปวงทำทั้งหลายเราแสดงแล้วโดยประการใดๆทำเหล่านั้นย่อมเป็นสิ่งที่สาวกมองเห็นจบถ้วนโดยประการนั้นด้วยปัญญาชีวิตประเสริฐมีปัญญาเป็นยอดยิ่งอย่างนี้แหละชีวิตประเสริฐมีวิมุตติเป็นแก่นอย่างไรคือทำทั้งหลายเราแสดงแล้วแก่เหล่าสาวกในธรรมวินัยนี้เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบประการทั้งปวงทำทั้งหลายเราแสดงแล้วโดยประการทั้งปวงทำเหล่านั้นย่อมเป็นที่สาวกสัมผัสได้โดยประการด้วยวิมุตติชีวิตประเสริฐมีวิมุตติเป็นแก่นอย่างนี้แลภิกษุทั้งหลายชีวิตประเสริฐมีสติเป็นอธิปไตยยังไงคือสาวกมีสติคอยกำกับอยู่อย่างดีในภายที่มีสติคอยกำกับอยู่เป็นอย่างดีในภายในที่เรียกว่าเราจักบำเพ็ญสิกขาฝ่ายอภิสมาจารที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์หรือสิกขาฝ่ายอภิสมาจารที่บริบูรณ์แล้วก็ช่วยหนุนเสริมให้ปัญญานั้นให้อยู่ใน
ปัญญาในฐานะนั้นๆดังนี้บ้างว่าเราจักบำเพ็ญสิกขาฝ่ายอธิพรหมจรรย์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์หรือสิกขาฝ่ายอธิพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์แล้วเราก็จักหนุนเสริมด้วยปัญญาในฐานะนั้นๆบ้างหรือว่าเราจักตรวจพิจารณาเห็นจบถ้วนซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้มองเห็นจบถ้วนด้วยปัญญาในฐานะนั้นๆหรือธรรมที่มองเห็นจบถ้วนแล้วเราจักช่วยหนุนเสริมด้วยปัญญาในฐานะนั้นๆบ้างว่าเราจักสัมผัสธรรมที่ยังไม่ได้สัมผัสด้วยวิมุตติหรือธรรมที่ได้สัมผัสแล้วเราก็จักช่วยหนุนเสริมปัญญาในฐานะดังนี้บ้างชีวิตประเสริฐมีสติเป็นอธิปไตยอย่างนี้แหละนะคะอันนี้เป็นคำพุทธพจน์มาจากพระมหาชินวัตรนะคะแม่ชีก็เอามานะคะท่านเรียบเรียงมาน่าจะเป็นงานวิจัยของท่านนั่นแหละนะคะแต่นี้มาพูดถึงเรื่องกิเลสการประหารกิเลสนะคะในขณะเกิดมรรคสมังคีมันก็จะมีการประหารกิเลสเกิดขึ้นขณะจิตเดียวนั้นแหละที่ขณะจิตที่มันหลุดพ้นตรงนั้นขณะจิตเดียวชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นนั่นแหละมันทำการประหารกิเลสไปด้วยเลยเมื่อมรรคสมังคีมรรคทั้ง8ได้ทำงานเนี่ยมันก็จะเกิดญาณะแล้วก็เกิดวิมุตติขึ้นมาตรงนั้นแหละชั่วขณะจิตเดียวการประหารกิเลสมันมีอยู่3อย่างเอาพูดถึงกิเลสก่อนกิเลสมันคือธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติเหมือนกันมันเป็นธรรมเหมือนกันที่มันเศร้าหมองมันเล่าร้อนมันทำให้สัตว์เล่าร้อนไปตามสภาพของตนก็ในอภิธรรมแบ่งเป็น3ระดับอันที่1วีติกมัสสิเลสหมายถึงกิเลสอย่างหยาบที่สามารถก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวทางกายวาจาเนี่ยด่าทออะไรก็แล้วแต่เรียกจะเตะจะต่อยจะตบอะไรกันนั่นแหละเนี่ยกิเลสเป็นทุจริตกรรมต่างๆเปรียบเหมือนตะกอนที่มันถูกกวนอย่างแรงเลยจนลอยขึ้นมาเห็นกิเลสชนิดนี้สามารถประหารด้วยศีลนะคะด้วยศีลกุศลหรือมหากุศลเป็นการทำให้สงบระงับได้ชั่วครั้งชั่วคราวในขณะที่ยังรักษาศีลอยู่ถ้ายังเกิดมหากุศลจิตอยู่ประหารกิเลสอย่างนี้เรียกว่าตะทังฆ่าประหารนะคะก็เรียกว่าใช้ศีลข่มไว้ถือศีลไว้ไม่สามารถแสดงวาจาก้าวร้าวอะไรได้ก็เรียกว่าตะทังฆ่าประหารแปลว่าการละด้วยองค์นั้นๆคือองค์แห่งทานองค์แห่งศีลนั่นแหละเป็นอย่างนี้แหละอันที่2ปริยุทธานะกิเลสหมายถึงว่ากิเลสอย่างกลางที่มันแบบกัดกุ้มอยู่ในจิตใจแหละมีความกุ้มอกกุ้มใจมันยังไม่แสดงออกมาทางกายกับวาจามันเปรียบเหมือนตะกอนที่มันถูกกวนเบาๆมันก็เกิดอาการไหวตัวอยู่ในก้นของตุ่มน้ำก็ได้ถังน้ำก็ได้กิเลสชนิดนี้ได้แก่อนุสัยกิเลสที่มันแปรสภาพเป็นนิวรณ์5ซึ่งเกิดอยู่ในมโนทวารในจิตของเราไม่ถึงกับแสดงอาการออกมานะไม่แสดงการล่วงล้ำออกมาทางกายวาจาเช่นเราได้ยินคนว่าเรานินทาเราก็ไม่แสดงอะไรออกมามันขุ่นอยู่ในใจอันนี้เรียกว่ามันมีกิเลสอยู่ถ้าจิตไม่รู้เท่าทันมันก็ยังมีกิเลสอยู่นะขุ่นอยู่ในใจแต่ไม่แสดงออกมามันข่มด้วยมันแปลสภาพเป็นนิวรณ์5เนี่ยประหารด้วยอำนาจของสมาธิหรือฌานนะคะมันข่มทับไว้ระงับเอาไว้ตามสมควรแก่กำลังของอำนาจของฌานนั้นอยู่ในนานเท่าที่อำนาจของฌานนั้นจะอยู่ฌานมันเสื่อมลงก็หมดแหละตามกำลังของฌานที่ยังไม่เสื่อมเรียกว่าวิคัมภนะประหารแปลว่าการประหารด้วยการข่มทับไว้เหมือนเอาหินไปทับหญ้าไม่ให้มันงอกขึ้นมาแต่ถ้าเอาหินออกเมื่อไหร่ก็หญ้ามันก็งามอย่างเดิมไม่ได้ถอนรากถอนโคนมันก็งามอยู่แล้วนะอันที่3คือกิเลสตัวที่3คืออนุสัยกิเลสหมายถึงกิเลสอย่างละเอียดที่มันนอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานอันนี้นะตัวนี้คือที่ว่ากำจัดยากแหละกิเลสตัวที่กำจัดยากคืออะไรมานะมันซ่อนนอกจากมันนอนเนื่องแล้วมันยังซ่อนหลืบเข้าไปในจิตนะคะมันซ่อนอยู่เข้าไปในจิตมันก็บางทีตัวเจ้าของเองก็ไม่รู้ว่ามีตัวนี้นะ
จนไปเจออะไรที่มันกระตุ้นมันเนี่ยมันก็แสดงออกมาเรียกว่ามันอยู่ในขันธสันดานของสัตว์ทั้งหลายมาเป็นเวลานานในสังสารวัฏเมื่อมันยังไม่มีอารมณ์มากระทบเลยเนี่ยทางทวารต่างๆเนี่ยมันย่อมสงบนิ่งอยู่ภายในอันนี้แม่ชีจะยกตัวอย่างที่ประสบการณ์แม่ชีคือตัวมานะมันสงบนิ่งอยู่ภายในเราไม่สามารถรู้สึกได้เลยนะอันนี้ละเอียดมากจริงๆไม่รู้เลยว่าตัวนี้เรายังมันยังหมดหรือยังไม่รู้จนกว่าว่าเราจะได้มีอารมณ์มากระทบเนี่ยกระทบทางหูตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆไม่รู้สึกไม่ได้ไม่รู้สึกนอกจากปัญญาของพระเจ้าเท่านั้นแหละจึงจะรู้ว่ามีอยู่ต่อเมื่อมีอารมณ์กระทบเกิดการตอบสนองขึ้นมาเลยแต่เนี้ยแปลสภาพเป็นปริยุทธานะกิเลสนะคะเรียกว่ามันมีความขุ่นเคืองแล้วและเมื่อมีเหตุปัจจัยสนับสนุนมากขึ้นก็แปลสภาพเป็นวิติกมกิเลสคือกิเลสอย่างหยาบเลยพร้อมที่จะลุยประมาณนี้นะล่วงล้ำออกมาทางกายวาจาได้แหละเมื่อหมดเหตุปัจจัยสนับสนุนก็กลายเป็นอนุสัยกิเลสอีกต่อไปไม่หายไปไหนยังอยู่ในขันธสันดานเปรียบเหมือนตะกอนที่มันนอนอยู่ก้นตุ่มมันยังไม่ถูกกระทบไม่ถูกกวนมันก็ไม่ลอยขึ้นมาให้เห็นอนุสัยเนี่ยมันต้องประหารด้วยอำนาจแห่งปัญญาในมรรคจิตทั้งสี่มรรคจิตทั้งสี่ที่เราเดินทางมรรคจิตสี่มรรคสี่ผลสี่แหละตามสมควรแก่กำลังของมรรคด้วยซึ่งเป็นการประหารโดยเด็ดขาดเรียกว่าสมุจเฉทประหารนะคะแปลว่าการประหารโดยการตัดขาดเปรียบเหมือนการขุดรากถอนโคนหรือทำลายรากเหง้าของต้นไม้ต้นหญ้านะให้ทิ้งไปฉันนั่นแหละเหมือนกันอย่างนั้นแหละนะคะอันนี้มันถึงจะกำจัดกิเลสที่ละเอียดได้นะคะมันก็เป็นการกำจัดแบบสมุจเฉทประหารเราใช้กำลังของมรรคจิตนะคะใช้กำลังของมรรคเข้าช่วยไม่งั้นมันกำจัดไม่ได้นะคะแม้ว่าจะมีมรรคเกิดขึ้นแล้วโดยประสบการณ์นั้นมันก็ยังมีหลงเหลืออยู่กิเลสดังนั้นมันต้องค่อยๆขัดเกลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยการที่แบบเข้าผลจิตเข้าผลสมาบัติอยู่บ่อยๆก็ช่วยขัดเกลาได้นะอันนี้ครูบาอาจารย์คือเสยดอรองเจ้าว่าที่งูตะอูท่านบอกแม่ชีแม่ชีก็ถามมันจะมีอะไรมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไหมหลังจากเข้าผลสมาบัติท่านก็บอกว่าไม่มีหรอกมันก็มีอยู่อย่างนี้แหละแต่ว่ามันก็ดีมันเป็นการขัดเกลาขูดเกลากิเลสเราขูดเกลาจิตเราให้มันให้มันสะอาดเพิ่มขึ้นผลสมาบัติเนี้ยแม่ชีก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีผลตรงนี้เหรอก็ท่านครูบาอาจารย์ท่านบอกอย่างนี้เราก็เลยว่ามันน่าจะใช่อยู่ณตอนนี้ก็คิดว่ามันได้ถ้าเราเข้าผลสมาบัติบ่อยๆมันก็ได้ค่ะในปฏิบัติตามรูปแบบของสุทธาวิปัสสนามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะวันนี้ก็มีสั้นๆไม่ได้เยอะอะไรท่านไหนอยากจะถามอะไรก็ถามนะคะมันจะมีคำพุทธพจน์นั่นแหละที่ว่าฟังแล้วอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะที่ว่าชีวิตประเสริฐมีปัญญาเป็นยอดยิ่งชีวิตประเสริฐมีวิมุตติเป็นแก่นอย่างเงี้ยชีวิตประเสริฐมีวิมุตติเป็นแก่นอย่างนี้แหละมีวิมุตติเป็นแก่นยังไงอันเนี้ยมีใครถามไหมวันนี้สั้นๆที่ว่าเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมก็ได้ชีวิตประเสริฐมีสิกขาเป็นอานิสงส์เป็นอย่างไรก็คือว่าสิกขาที่พระเจ้าวางไว้เนี่ยบัญญัติไว้แก่สาวกทั้งหลายในธรรมวินัยนี้นะคะเพื่อความเริ่มใสเพื่อความเจริญยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็บัญญัติไว้สาวกย่อมถือปฏิบัติศึกษาอยู่ในสิกขาทั้งหลายด้วยประการนั้นๆไม่ทำให้ด่างให้พ้อยอีกประการหนึ่งพรหมจรรย์เราบัญญัติไว้แล้วแก่สาวกทั้งหลายเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบทั้งปวงนะคะสิกขาฝ่ายพรหมจรรย์เราบัญญัติด้วยประการใดๆสาวกนั้นถือปฏิบัติด้วยประการนั้นไม่ให้ขาดไม่ให้ทะลุไม่ให้ด่างไม่ให้พลอยชีวิตประเสริฐนี้ก็มีสิกขาเป็นอานิสงส์อย่างนี้แหละแล้วก็ถามว่าชีวิตประเสริฐมีปัญญาเป็นยอดยิ่งอย่างไงก็คือทำทั้งหลายเราแสดงแก่เหล่าสาวกนี้เพื่อความสิ้นทุกข์โดยประการทั้งปวงนั่นแหละทำเหล่านั้นที่เราแสดงโดยประการใดๆทำเหล่านั้นย่อมเป็นสิ่งที่สาวกเห็นจบถ้วนโดยประการนั้นด้วยปัญญานะคะ
เอ่อชีวิตประเสริฐมีปัญญาเป็นยอดยิ่งอย่างนี้แหละและชีวิตประเสริฐมีวิมุตติเป็นแก่นยังไงอันนี้เป็นข้อความพุทธพจน์นะไม่ใช่ว่าน่าสนใจชีวิตประเสริฐที่มีวิมุตติเป็นแก่นก็คือว่าทำทั้งหลายเราแสดงแล้วแก่สาวกในธรรมวินัยนี้เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบประการทั้งปวงทำที่เราแสดงเนี่ยย่อมเป็นสิ่งที่สาวกสัมผัสโดยประการนั้นด้วยวิมุตติคือหลุดพ้นไปนะคะชีวิตประเสริฐวิมุตติเป็นแก่นอย่างนี้แหละชีวิตประเสริฐที่มีสติเป็นอธิปไตยเป็นยังไงคือสาวกมีสติคอยกำกับอยู่เป็นอย่างดีเรียกว่าเราจะบำเพ็ญสิกขาฝ่ายอภิสมาจารคือธรรมวินัยที่พระเจ้ากำกับไว้อะที่ยังไม่บริบูรณ์เนี่ยให้มันบริบูรณ์โดยใช้สติเป็นอธิปไตยให้มันบริบูรณ์ขึ้นแล้วเราก็หนุนเสริมด้วยปัญญาในนั้นในฐานะนั้นบ้างบำเพ็ญสิกขาฝ่ายอธิพรหมจรรย์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์นะคะเมื่อบริบูรณ์แล้วเราก็เสริมด้วยปัญญาในฐานะนั้นบ้างเราจักตรวจพิจารณาครบถ้วนธรรมซึ่งไม่ได้เห็นครบถ้วนด้วยปัญญานั้นหรือธรรมที่มองเห็นครบถ้วนแล้วหนุนเสริมด้วยปัญญาในฐานะบ้างเรียกว่าสัมผัสธรรมที่ยังไม่ได้สัมผัสด้วยวิมุตติหรือธรรมที่ได้สัมผัสแล้วเราก็จะหนุนเสริมด้วยปัญญาในฐานะอย่างนี้ชีวิตประเสริฐมีสติเป็นอธิปไตยอย่างนี้แหละนะคะจบค่ะคุณพจน์มีใครอยากถามไหมเรื่อง